ทำไมคนที่อ่านหนังสือธรรมะมามากมายเข้าใจสับแสงทางศาสนาอย่างลึกซึ้งหรือแม้แต่ผ่านการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมมานับไม่ถ้วนในชีวิตประจำวันกลับเป็นคนที่โกรธง่ายหงุดหงิดง่ายและสลัดความเจ็บปวดออกจากใจได้ช้าเหลือเกินบางครั้งยิ่งพยายามศึกษาธรรมะเพื่อดับความรุ่มร้อนสายตาที่มองความบกพร่องของคนรอบข้างกลับยิ่งเข้มงวดและตัดสินรุนแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวความย้อนแย้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความรู้ทางธรรมะของเรายังน้อยเกินไปแต่อาจเกิดจากช่องว่างลึกๆบางอย่างที่ทฤษฎีเข้าไม่ถึงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมืดมาสว่างไปพื้นที่ที่เราจะร่วมเดินทางและสังเกตความจริงของใจไปด้วยกันเคยสังเกตไหมว่าในยามที่ชีวิตราบรื่นไม่มีสิ่งใดมากระทบเราสามารถพูดเรื่องการปล่อยวางได้อย่างสง่างามเราเข้าใจดีว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดีและรู้ว่าควรทำใจอย่างไรเมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาทว่าในวินาทีที่พายุอารมณ์พัดมากระหน่ำจริงๆเช่นเมื่อถูกคนปาดหน้าบนท้องถนนถูกเพื่อนร่วมงานหักหลังหรือถูกคนในครอบครัวพูดจาทำร้ายน้ำใจความรู้ทั้งหมดที่บันทึกไว้ในสมองกลับคล้ายจะเลือนหายไปในพริบตาความโกรธพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างรวดเร็วราวกับระบบอัตโนมัติและเราก็กระโจนลงไปในสนามอารมณ์นั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสภาวะนี้เปรียบเสมือนชายผู้หนึ่งที่กำลังยืนกอดแผนที่ของวิหารอันงดงามไว้แน่อกแผนที่ฉบับนั้นบอกพิกัดอย่างละเอียดรู้ว่าประตูอยู่ตรงไหนโครงสร้างเสาทำด้วยอะไรและภายในร่มเย็นเพียงใดเขายืนกอดมันไว้แน่นทว่าตัวเขาเองกลับกำลังนั่งตากฝนจนหนาวสั่นอยู่หน้าประตูวิหารที่เปิดอ้าออกโดยที่เท้าทั้งสองข้างไม่เคยได้ก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปอาศัยอยู่ในความร่มเย็นนั้นเลยความทรงจำเกี่ยวกับธรรมะคือแผนที่ใบนั้นมันทำหน้าที่บอกทางชี้พิกัดและอธิบายว่าภายในร่มเย็นเพียงใดแต่แผนที่ใหญ่แค่ไหนก็ไม่สามารถกันหยาดฝนที่กำลังตกลงมาต้องผิวหนังได้ความทุกข์ของมนุษย์เราจึงไม่ได้เกิดจากการขาดแคลนข้อมูลหรือการรู้ทางไปวิหารน้อยเกินไปแต่เพราะในวินาทีที่มรสุมอารมณ์พัดมากระหน่ำจิตใจของเรามีเพียงความจำได้หมายรู้แต่ยังไม่มีสภาวะอันร่มเย็นที่เป็นเครื่องอยู่จริงๆให้เข้าไปพักพิงเราทำได้เพียงมองดูพายุฝนแผดเผาใจอยู่ภายนอกพร้อมกับความรู้สึกผิดส่วนลึกที่ว่าทั้งที่รู้ธรรมะขนาดนี้ทำไมเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้เมื่อลองสังเกตให้ลึกลงไปความรู้ที่จดจำมาหากยังไม่ได้แปลสภาพเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตใจมักจะกลายเป็นเพียงเกราะกำบังคอยซ่อนความเปราะบางภายในยิ่งจำคำสอนได้มากเรายิ่งคาดหวังว่าตัวเองจะต้องเป็นผู้ปล่อยวางได้แต่อารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ไม่ได้ทำงานผ่านปุ่มกดสั่งการในด้านหนึ่งเราอยากเป็นคนดีที่สงบนิ่งแต่อีกด้านหนึ่งแรงดึงของความขุ่นมัวภายในกลับรุนแรงและคุ้นชินกว่าแรงดึงสองฝั่งนี้ปะทะกันอยู่ตลอดเวลาจนทำให้การปฏิบัติธรรมกลายเป็นการกดข่มอารมณ์โดยไม่รู้ตัวยามที่โกรธเราจะไม่ได้โกรธธรรมดาแต่เราจะโกรธตัวเองซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งที่ปล่อยให้ตัวเองโกรธความย้อนแย้งนี้กำลังติดล็อกอยู่ตรงทางเข้าประตูวิหารการเข้าใจธรรมะในระดับสมองจึงเป็นคนละเรื่องกับการที่จิตมีเครื่องอยู่อันร่มเย็นภายในการรู้จักวิหารไม่เท่ากับการได้อาศัยอยู่ภายในและตราบใดที่เท้ายังไม่ก้าวพ้นม่านฝนแผนที่ในมือก็เป็นเพียงกระดาษเปียกๆแผ่นหนึ่งเท่านั้นหรือบางทีปัญหาของเราอาจไม่ใช่การหาทางไปวิหารไม่เจอเลยแต่เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเราไม่เคยก้าวเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆความเจ็บปวดที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งของมนุษย์คือการที่ความทุกข์ไม่ได้จบลงเมื่อเหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไปแล้วหลายครั้งเรื่องราวบางอย่างจบลงไปเป็นชั่วโมงเป็นวันหรืออาจเป็นปีทว่าเมื่อใดก็ตามที่หวนคิดถึงหรือมีสิ่งเร้าเล็กๆมากระตุ้นเปลวไฟดวงเดิมก็พร้อมจะลุกพรึบขึ้นมาแผดเผาใจให้รุ่มร้อนได้ทันทีราวกับว่าสิ่งนั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วินาทีก่อนในความเป็นจริงทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความโกรธแล่นพล่านข้ามผ่านข้ามคืนสิ่งที่กำลังเสียหายและทุกข์ทำลายไปทีละน้อยไม่ใช่สิ่งของหรือผู้คนภายนอกเลยหากแต่เป็นพื้นที่ภายในใจของตัวเราเองลองจินตนาการถึงชายคนหนึ่งที่กำลังยืนเผชิญหน้ากับผู้ที่ทำให้เขาโกรธเคืองด้วยความรู้สึกอยากเอาชนะและต้องการเอาคืนให้สะสมเขาจึงก้มลงหยิบก้อนถ่านที่กำลังลุกไหม้เป็นสีแดงฉานขึ้นมาไว้ในมือกำแน่นสายตาของเขาจับจ้องไปที่เป้าหมายด้วยความมุ่งมั่น
หวังจะขว้างก้อนถ่านร้อนนั้นออกไปเพื่อสร้างความบอบช้ำให้อีกฝ่ายทว่าในระหว่างที่เขากำลังเงื้อมมือชะลอจังหวะหรือรอคอยโอกาสที่จะโยนมันออกไปนั้นเปลวไฟและรังสีความร้อนจากก้อนถ่านกลับแผดเผาลงลึกไปในผิวเนื้อของเขาเองเป็นคนแรกยิ่งเขากำมันไว้ด้วยความโกรธขึงนานเท่าไหร่ฝ่ามือของเขาก็ยิ่งไหม้เกรียมและทุกข์ทรมานมากขึ้นแม้สุดท้ายเขาจะขว้างมันออกไปโดนหรือไม่โดนผู้อื่นแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับมือของเขานั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้แล้วโทสะไม่เคยเคารพเงื่อนไขของเวลาและไม่เคยรอไปทำร้ายคนอื่นก่อนทุกครั้งที่มีความขุ่นมัวเกิดขึ้นในใจระบบภายในร่างกายและจิตใจจะเป็นด่านแรกที่ต้องรองรับแรงกระแทกนั้นทันทีกล้ามเนื้อที่หดเกร็งหัวใจที่เต้นเร็วอย่างบ้าคลั่งและลมหายใจที่สั้นกระชั้นจนอึดอัดสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของกายภาพเพียงอย่างเดียวแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าจิตใจกำลังถูกแผดเผาด้วยความร้อนชนิดหนึ่งยิ่งเราเก็บงำความโกรธนั้นไว้เพื่อคิดซ้ำๆหาเหตุผลมาซ้ำเติมความโกรธของตัวเองให้ดูชอบธรรมความเครียดก็เริ่มสะสมตัวลงลึกรบกวนทั้งการนอนหลับและการทำงานของร่างกายจนในที่สุดความสัมพันธ์ที่เคยงดงามกับคนรอบข้างก็เริ่มร้าวรานเพราะกระแสความร้อนที่แผ่ออกมาโดยไม่รู้ตัวความน่ากลัวที่แท้จริงของสภาวะนี้คือในยามที่ไฟแห่งโทสะกำลังลุกโชนความสามารถในการรับรู้ความจริงตามธรรมดาจะถูกบดบังไปโดยสิ้นเชิงสมาธิที่เคยตั้งมั่นแปลเปลี่ยนเป็นความฟุ้งซ่านรนหาทางออกปัญญาที่เคยช่วยให้เรามองเห็นเหตุและผลอย่างรอบคอบกลับถูกความร้อนแผดเผาจนกลายเป็นเพียงขี้เถ้าในวินาทีนั้นเราอาจคิดว่ากำลังปกป้องตัวเองกำลังเรียกร้องความยุติธรรมแต่หากลองสังเกตดูให้ดีเรากำลังยอมสละความสงบเย็นในใจของตัวเองเพื่อแลกกับการได้กอดเก็บก้อนฐานร้อนๆไว้เพียงเพราะอยากรู้สึกว่าเป็นฝ่ายชนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นจริงจึงไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นทำกับเราแต่มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วินาทีที่เราตกลงใจก้มลงหยิบและกำก้อนฐานนั้นไว้ในมือของตัวเองแล้วนานแค่ไหนแล้วที่เราเผลอแผดเผาตัวเองซ้ำๆเพียงเพราะหวังให้คนอื่นเป็นทุกข์และบาดแผลในฝ่ามือในเวลานี้กำลังบอกอะไรกับเราอยู่บ้างความรู้สึกขุ่นมัวที่เกิดขึ้นในใจจนนำไปสู่ความโกรธดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและจบลงอย่างรวดเร็วหลายครั้งเมื่ออารมณ์นั้นผ่านพ้นไปและสถานการณ์คลี่คลายลงแล้วเราอาจคิดว่าทุกอย่างได้กลับคืนสู่สภาพปกติแล้วทว่าหากลองสังเกตให้ลึกซึ้งลงไปในความเงียบจะพบความจริงข้อหนึ่งว่าความโกรธไม่ได้จางหายไปอย่างไร้ร่องรอยทุกครั้งที่อารมณ์นี้เกิดขึ้นและดับไปมันได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ในใจเสมอราวกับเป็นตะกอนหนาที่ค่อยๆสะสมตัวลงสู่ก้นบึ้งของความรู้สึกโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวลองจินตนาการถึงผืนดินที่ว่างเปล่าและราบเรียบผืนหนึ่งในวันแรกที่มีคนเหยียบย่ำผ่านไปผืนดินอาจเกิดรอยเท้าจางๆที่เพียงไม่นานก็เลือนหายไปตามธรรมชาติทว่าหากมีคนเลือกเดินซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนเส้นทางเดิมทุกวันวันแล้ววันเล่ารอยเท้าเหล่านั้นจะเริ่มกดลึกลงไปดินที่เคยร่วนซุยจะเริ่มแน่นแข็งและค่อยๆยุบตัวลงจนกลายเป็นร่องน้ำลึกเมื่อใดก็ตามที่มีฝนตกลงมาน้ำฝนทั้งหมดบนผืนดินจะไม่ไหลกระจายไปตามธรรมชาติอีกต่อไปแต่จะไหลมารวมกันและบาดทะลักไปตามร่องลึกที่ถูกเหยียบย่ำซ้ำๆนั้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุดจิตใจของเราเองก็ทำงานในลักษณะที่ไม่ต่างกันทุกครั้งที่ปล่อยให้ใจเกิดความหงุดหงิดขุ่นเคืองหรือโกรธขึ้นเราไม่ได้แค่กำลังเผชิญหน้ากับอารมณ์ชั่วคราวในปัจจุบันแต่จิตกำลังทำหน้าที่เสมือนคนเดินทางที่กำลังเดินเหยียบย่ำลงบนร่องความรู้สึกเดิมการตอบสนองด้วยโทสะซ้ำๆในชีวิตประจำวันคือการขุดร่องน้ำนั้นให้ลึกและกว้างขึ้นทีละน้อยจนกลายเป็นความคุ้นชินภายในที่เรียกว่าอาจินกรรมสิ่งนี้ค่อยๆถักทอสายใยกลายเป็นนิสัยสันดานและสะสมจนเป็นอนุสัยหรือแนวโน้มของจิตที่พร้อมจะไหลไปในทางที่ต่ำกว่าเสมอจิตใจจะจดจำและเลือกไหลไปตามร่องอารมณ์ที่ถูกใช้บ่อยที่สุดโดยอัตโนมัติยิ่งขุดร่องนี้ลึกเท่าไหร่ในอนาคตเพียงแค่มีสิ่งเร้าหรือคำพูดเล็กๆน้อยๆมากระทบจิตก็จะพุ่งดิ่งลงสู่ร่องความโกรธทันทีด้วยความเร็วที่เหนือการควบคุม
ความย้อนแย้งที่น่าหวาดหวั่นคือในขณะที่เราคิดว่ากำลังใช้ความโกรธเพื่อปกป้องตัวเองหรือเพื่อแสดงความแข็งแกร่งให้ผู้อื่นเกรงใจแท้จริงแล้วเรากลับกำลังกักขังตัวเองไว้ในอาณาจักรของโทสะทีละน้อยพื้นที่ภายในที่เคยเปิดกว้างร่มเย็นและพร้อมจะเข้าใจสิ่งต่างๆกลับถูกจำกัดให้เหลือเพียงทางเดินแคบๆที่เต็มไปด้วยขวากหนามและความเร่าร้อนทุกครั้งที่เลือกเดินสายนี้เรากำลังฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่โกรธเก่งขึ้นมีเงื่อนไขในชีวิตมากขึ้นและมีความสุขได้ยากขึ้นทุกวันร่องลึกที่ก่อตัวขึ้นนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในยามที่เราแสดงอารมณ์ออกมาเท่านั้นแต่แฝงตัวอยู่เป็นเนื้อเดียวกับจิตวิญญาณคอยกำหนดสายตาที่เราใช้มองโลกรอบตัวให้บิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงเมื่อมองเห็นกลไกนี้อย่างชัดเจนความจริงที่ต้องยอมรับอย่างราบคาบคือไม่มีใครสร้างร่องลึกนี้ให้กับเราได้นอกจากตัวเราเองที่ยอมเดินซ้ำบนเส้นทางแห่งความเร่าร้อนนั้นทุกค่ำคืนที่ปล่อยให้ใจจมอยู่กับความขุ่นมัวคือการลงมือขุดดินให้ลึกลงไปอีก1 เซนติเมตรแล้วนานแค่ไหนแล้วที่เราเพียรขุดร่องน้ำสายนี้ในใจตนเองแล้วในวันนี้เราพร้อมหรือยังที่จะหยุดเดินซ้ำบนทางสายเดิมเพื่อปล่อยให้ผืนดินภายในได้มีโอกาสเยียวยาและกลับคืนสู่ความราบเรียบอีกครั้งความรู้สึกขัดเคืองใจที่ก่อตัวจนกลายเป็นความโกรธดูเหมือนจะเป็นอารมณ์ที่จู่โจมเราอย่างรวดเร็วและไม่มีปี่มีขลุ่ยหลายครั้งเรามักบอกตัวเองหรืออธิบายให้คนอื่นฟังว่าอยู่ดีๆก็โกรธขึ้นมาหรือจู่ๆอารมณ์มันก็พุ่งขึ้นมาเองโดยไม่มีทางตั้งตัวราวกับว่าความโกรธนั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมที่กระโดดเข้าใส่เราจากภายนอกในเสี้ยววินาทีทว่าหากเราลองชะลอความเร็วของใจลงแล้วย้อนกลับไปมองสภาวะนั้นด้วยสายตาที่ละเอียดขึ้นจะพบความจริงที่น่าอัศจรรย์ใจว่าความโกรธไม่เคยเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันทุกอย่างมีลำดับขั้นตอนมีการส่งไม้ต่อและมีเหตุปัจจัยที่ร้อยเรียงกันมาอย่างเงียบๆก่อนที่เปลวไฟดวงใหญ่จะปะทุขึ้นมาให้เราเห็นลองนึกถึงกลไกของแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วเมืองในวินาทีที่แผ่นดินแยกออกและตึกรามบ้านช่องพังทลายลงมาดูเหมือนเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพริบตาเดียวทว่าในความจริงเบื้องลึกใต้ผืนสิวโลกที่นิ่งสงบนั้นแผ่นเปลือกโลกได้เริ่มเคลื่อนตัวเข้าหากันทีละน้อยเกิดการเสียดสีกดทับและสะสมแรงเค้นเอาไว้ใต้ชั้นหินมาเป็นเวลานานแรงดันเหล่านั้นค่อยๆก่อตัวเงียบๆโดยไม่มีใครบนดินสังเกตเห็นจนกระทั่งเมื่อแรงกดทับเกินกว่าที่ชั้นหินจะรับไหวรอยเลื่อนจึงขยับตัวอย่างรุนแรงและปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาเป็นแผ่นดินไหวบนพื้นผิวในที่สุดความโกรธที่ลุกโชนขึ้นมาในใจของเราก็มีรอยเลื่อนและแรงกดทับใต้ผืนสิวจิตใจในลักษณะเดียวกันกระบวนการนี้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่เรียกว่าผัสสะคือการที่ตาของเรามองเห็นภาพหูของเราได้ยินเสียงหรือใจของเรานึกถึงเรื่องราวบางอย่างเช่นวินาทีที่หูได้ยินน้ำเสียงกระแทกกระทันจากคนตรงหน้าจากนั้นจิตจะเกิดการรับรู้ความรู้สึกหรือเวทนาขึ้นมาทันทีซึ่งในกรณีนี้คือความรู้สึกที่ไม่สบายใจอึดอัดหรือไม่พึงใจเป็นความรู้สึกขัดอยู่ภายในเมื่อมีความไม่พึงใจเกิดขึ้นสัญชาตญาณส่วนลึกของใจจะเริ่มขยับตัวต่อด้วยความรู้สึกไม่ชอบอันเป็นตัณหาฝ่ายปฏิฆะและพยายามผลักไสสภาวะนั้นออกไปในวินาทีนั้นเองกลไกสำคัญคืออุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนจะเริ่มทำงานหรือการที่จิตถึกทักว่ามีตัวเรากำลังถูกกระทำน้ำเสียงนั้นกำลังพุ่งเป้ามาทำร้ายศักดิ์ศรีของเราความคิดของเราหรือผลประโยชน์ของเราเมื่อตัวตนถูกกระทบแรงเค้นใต้ผืนสิวจิตใจจะพุ่งทะยานถึงขีดสุดและระเบิดออกมาเป็นโทสะในพื้นที่รับรู้ในวินาทีต่อมาสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีใครโกรธได้ทันทีโดยไม่มีสิ่งร้อยเรียงทุกอย่างล้วนดำเนินไปตามเหตุและปัจจัยอย่างตรงไปตรงมาความย้อนแย้งในใจของมนุษย์เราอยู่ตรงที่เรามักจะกระโจนเข้าไปจัดการกับความโกรธในขั้นตอนสุดท้ายตอนที่เปลวไฟมันลุกท่วมบ้านไปแล้วหรือตอนที่แผ่นดินแยกจนตึกพังลงมาแล้วเราพยายามบอกตัวเองให้กดความโกรธไว้พยายามท่องพุทโธหรือพยายามหักห้ามใจในวินาทีที่อารมณ์พุ่งทะยานถึงขีดสุดซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่งและมักจบลงด้วยความล้มเหลวเพราะเราปล่อยให้เปลือกโลกขยับตัวและสะสมแรงดันมาจนเต็มพิกัด
โดยที่เราไม่เคยหันกลับมาสังเกตหรือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมใน5 วินาทีก่อนที่ความโกรธจะปรากฏขึ้นมาเลยการมองเห็นกลไกนี้ไม่ใช่เพื่อให้อ่านจำลำดับขั้นเป็นตำราแต่เพื่อชวนให้เราเริ่มกลับมาเป็นผู้สังเกตการใจตัวเองในชีวิตประจำวันยามที่มีคำพูดที่ไม่ถูกใจมากระทบลองฝึกที่จะมองเห็นความรู้สึกไม่สบายใจเล็กๆที่เกิดขึ้นในใจเป็นขั้นแรกมองเห็นมันด้วยสายตาที่ยอมรับและเข้าใจโดยยังไม่รีบดึงมันเข้ามาเป็นเรื่องของตัวตนความจริงคือน้ำเสียงที่คนอื่นพูดก็เป็นเพียงคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยของเขาแต่แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นภายในใจเรานั้นเป็นผลจากการที่ใจเราขยับเข้าไปรับและกดทับมันไว้เองเมื่อใดที่สายตาเริ่มมองเห็นรอยเลื่อนและการเคลื่อนตัวของจิตใจได้ทันท่วงทีความโกรธที่เคยคิดว่าลึกลับและควบคุมไม่ได้จะเริ่มเผยโฉมหน้าว่าเป็นเพียงสภาวะธรรมชาติชนิดหนึ่งที่มีทางมาและมีทางไปนานแค่ไหนแล้วที่เรารับมือกับความโกรธด้วยการวิ่งไล่ดับไฟที่ปลายเหตุและบางทีการหยุดสั่นสะเทือนของใจอาจไม่ได้เริ่มที่การห้ามไม่ให้โลกภายนอกขยับตัวแต่เริ่มจากการมองเห็น5 วินาทีแรกที่ใจเราเริ่มก้าวเท้าเข้าไปร่วมวงกับสิ่งเร้านั้นต่างหากทำไมบ่อยครั้งในการดำเนินชีวิตเราถึงรู้สึกเหมือนกำลังพ่ายแพ้กับสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่ตั้งใจไว้แล้วว่าเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือคำพูดประเภทนี้เราจะไม่ยอมให้อารมณ์ขุ่นมัวเข้ามาครอบงำจิตใจอีกแต่พอถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้าเข้าจริงๆทุกอย่างที่เตรียมใจมากลับพังทลายลงในพริบตาความรู้ทฤษฎีหรือข้อเตือนใจต่างๆที่เคยจดจำไว้คล้ายกับละลายหายไปกับกระแสมรสุมที่เข้ามากระทบอย่างรวดเร็วความจริงข้อหนึ่งที่เราอาจจำเป็นต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาคือในสนามชีวิตจริงสติที่ไม่ได้ถูกฝึกฝนและเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้ามักจะไม่เคยวิ่งตามกิเลสและอารมณ์ที่เชี่ยวกรากได้ทันเลยสภาวะนี้เปรียบเสมือนนักเรียนผู้หนึ่งที่เพียรพยายามอ่านตำราเกี่ยวกับการว่ายน้ำและการเอาชีวิตรอดในทะเลอย่างละเอียดถี่ถ้วนมาตลอดทั้งปีเขาจดจำได้ทุกโครงสร้างของกระแสน้ำรู้วิธีการจัดระเบียบร่างกายทฤษฎีการหายใจและขั้นตอนการเอาตัวรอดจากคลื่นยักษ์อย่างแม่นยำทว่าตัวเขาเองกลับไม่เคยมีโอกาสได้ก้าวขาลงไปสัมผัสผืนน้ำจริงๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกความรู้ที่เขามีถูกจำกัดอยู่เพียงบนแผ่นกระดาษและจินตนาการท่ามกลางความปลอดภัยในห้องเรียนจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเขาถูกผลักให้ตกลงไปในทะเลคลื่นลมแรงและเชี่ยวกราดสนามจริงที่ไร้ความปราณีนั้นกลับไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้กางตำราหรือนึกทบทวนทฤษฎีความลนลานความตื่นตระหนกและสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดแบบดิบๆจะเข้าครอบงำร่างกายทันทีทฤษฎีที่งดงามทั้งหมดในหัวจึงไม่มีกำลังพอที่จะช่วยให้เขาพยุงตัวรอดจากการจมน้ำได้เลยความรู้ในทางทฤษฎีที่เราศึกษามาหากปราศจากพื้นที่ฝึกซ้อมในชีวิตประจำวันก็ไม่ต่างอะไรกับตำราว่ายน้ำของนักเรียนคนนั้นเรามักจะหลงลืมไปว่าการศึกษาธรรมะในยามที่ใจสงบเป็นเพียงการสะสมข้อมูลคำสั่งสอนลงสู่ความจำแต่เมื่อใดที่มีผัสสะหรือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามากระทบอย่างรุนแรงเช่นคำวิจารณ์ที่เจ็บปวดหรือการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมแรงกระแทกนั้นจะปลุกสัญชาตญาณความยึดมั่นถือมั่นและอารมณ์ฝ่ายต่ำขึ้นมาปะทุในทันทีหากใจเราขาดความระมัดระวังรอบคอบในการคุ้มครองอินทรีย์หรือขาดสติสัมปชัญญะที่ว่องไวพอที่จะเท่าทันอารมณ์ได้ความคุ้นชินเก่าๆที่เคยสะสมไว้ในร่องอารมณ์เดิมก็จะทำหน้าที่แทนเราข้อมูลธรรมะที่อยู่ในสมองจึงไม่อาจเปลี่ยนมาเป็นกำลังในการระงับยับยั้งความขุ่นมัวที่กำลังลุกโชนได้เลยเบื้องลึกของความย้อนแย้งนี้เกิดจากการที่เรามักจะพยายามหาสติในตอนที่พายุมากระหน่ำเต็มพิกัดแล้วซึ่งเป็นวินาทีที่สายเกินไปกำลังของสติที่จะเท่าทันอารมณ์นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองโดยปราศจากการสั่งสมความไม่ประมาทในยามปกติธรรมดาหากในวันธรรมดาที่ไม่มีเรื่องราวใดๆเลยเรายังปล่อยใจให้เหม่อลอยปล่อยให้ความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆไหลผ่านไปโดยไม่เคยหันกลับมาสังเกต
หรือไม่เคยฝึกฝนที่จะเท่าทันความขุ่นมัวในระดับที่เบาบางจิตใจของเราก็จะไม่มีความแข็งแรงและไม่มีเครื่องมือที่แหลมคมพอที่จะนำมาใช้ประคับประคองตัวเองในสนามสอบภาคปฏิบัติบนเวทีชีวิตจริงได้เลยการยอมรับว่าทฤษฎีในสมองยังไม่สามารถช่วยใจเราได้ในวินาทีที่วิกฤตจึงไม่ใช่เรื่องน่าอับอายหรือเป็นสิ่งที่ต้องนำมาตัดพ้อตัวเองแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นความจำเป็นของการฝึกฝนอย่างจริงจังในทุกๆวันคลื่นลมภายนอกและคำพูดของผู้คนเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่ความเร็วในการรู้เท่าทันจิตใจของตนเองก่อนที่อารมณ์จะบานปลายเป็นสิ่งที่เราสามารถเพียรสร้างขึ้นมาได้นานแค่ไหนแล้วที่เราเอาแต่อ่านตำราเกี่ยวกับการเอาตัวรอดท่ามกลางมรสุมแต่กลับปล่อยให้ตัวเองจมน้ำอยู่ซ้ำๆ เพียงเพราะไม่เคยฝึกก้าวเท้าลงไปเรียนรู้ความลึกของผืนน้ำในใจตัวเองเลยในวิถีชีวิตประจำวันเรามักมีความเชื่อร่วมกันอย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าคือสาเหตุเดียวที่ทำให้เราเกิดความโกรธหรือความพ่ายแพ้ทางอารมณ์เรามักมองว่าหากไม่มีคำพูดนั้นไม่มีกิริยาอาการแบบนั้นหรือไม่มีการกระทำที่ชวนให้ขุ่นเคืองจากคนรอบข้างจิตใจของเราก็คงร่มเย็นและเป็นปกติสุขอยู่ดีแล้วทว่าหากลองหยุดพิจารณาและสังเกตสภาวะภายในอย่างถี่ถ้วนในวินาทีที่สิ่งเร้าภายนอกจางหายไปแต่ใจของเรายังคงหมุนวนคิดซ้ำและแผดเผาตัวเองอยู่เบื้องหลังความจริงที่แฝงตัวอยู่เงียบๆอาจไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกภายนอกยั่วยุเราแรงแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าเมื่อความหวั่นไหวเกิดขึ้นแล้วจิตใจของเรามีสถานที่ที่ปลอดภัยและสงบเย็นพอให้เข้าไปพักพิงจริงๆหรือไม่ลองจินตนาการถึงลูกนกตัวเล็กๆที่เพิ่งหัดบินอยู่กลางที่โล่งกว้างในยามที่ท้องฟ้าเปิดและสายลมอ่อนโยนแผ่นฟ้าทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับมันทว่าเมื่อใดก็ตามที่เมฆฝนเริ่มก่อตัวและมรสุมพัดกระหน่ำลงมาอย่างรวดเร็วสัญชาตญาณแรกของลูกนกตัวนั้นย่อมไม่ใช่การบินสู้กับพายุแต่คือการมองหาร่มไม้ลึกหรือโพรงหน้าผาอันมั่นคงเพื่อใช้เป็นที่หลบภัยทว่าหากในบริเวณนั้นไม่มีร่มไม้ไม่มีโพรงหินหรือไม่มีที่พึ่งพาใดๆเลยลูกนกตัวนั้นก็จำต้องบินร่อนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่หนาวเหน็บถูกแรงลมซัดไปมาจนหมดกำลังและร่วงหล่นลงสู่พื้นดินด้วยความบอบช้ำในที่สุดจิตใจที่ขาดการฝึกฝนล่วงหน้าเมื่อต้องเผชิญกับโลกก็มีชะตากรรมที่ไม่ต่างไปจากลูกนกท่ามกลางพายุตัวนั้นเมื่อใดที่มีสภาวะที่น่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาเข้ามากระทบจิตใจมนุษย์ย่อมเกิดความหวั่นไหวเป็นธรรมดาแต่ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่การที่ใจเราเกิดความขุ่นมัวหรือโทสะขึ้นมาเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยทว่าความทุกข์ที่ยืดเยื้อและลึกล้ำเกิดจากการที่จิตของเราไม่มีสภาวะที่ดีกว่าให้เข้าไปอาศัยอยู่ในวินาทีที่ความโกรธปะทุขึ้นหากใจไม่มีพื้นที่ที่ร่มเย็นคลี่คลายและมั่นคงคอยรองรับจิตที่ลนลานและตื่นตระหนกย่อมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะกระโจนกลับไปหาความคุ้นชินเดิมนั่นคือการเหยียบย่ำลงบนร่องน้ำลึกของความโกรธความประชดประชันหรือการตีโพยตีพ่ายเพื่อปกป้องตัวตนเบื้องลึกของสภาวะใจที่ไร้ที่พึ่งนี้มักเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตโดยปล่อยให้จิตใจเลื่อนลอยไปตามกระแสของสิ่งเร้าภายนอกอยู่เสมอเราแสวงหาความสุขและความมั่นคงจากคำชมเชยจากความราบรื่นของงานหรือจากท่าทีที่พึงพอใจของคนรอบข้างซึ่งสิ่งเหล่านั้นเปรียบเหมือนการพึ่งพาเสาไม้ที่ปักอยู่บนผืนทรายยามที่ลมพายุแห่งอนิจจังพัดมาเสาเหล่านั้นย่อมล้มคลืนลงมาอย่างง่ายดายและเมื่อไม่มีที่พึ่งภายนอกให้เกาะเกี่ยวจิตใจที่ไม่ได้สร้างวิหารแห่งความสงบภายในไว้ล่วงหน้าจึงต้องเผชิญหน้ากับความอ้างว้างและถูกกระแสอารมณ์พัดไปตกอยู่ในห้วงแห่งความเร่าร้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าการมองเห็นความจริงข้อนี้ช่วยให้เราเลิกตั้งคำถามว่าทำไมคนอื่นถึงทำไม่ดีกับเราแต่หันกลับมาตั้งคำถามที่สำคัญกว่าว่าในวันที่โลกภายนอกไม่เป็นใจจิตใจของเรามีโพรงหินหรือร่มไม้ในตนเองให้หลบภัยแล้วหรือยังความพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ซ้ำๆไม่ใช่หลักฐานว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่เป็นสัญญาณเตือนที่อ่อนโยนว่าหัวใจดวงนี้กำลังอ้างว้างและต้องการที่พักพิงที่แท้จริงนานแค่ไหนแล้วที่เราปล่อยให้จิตใจอันบอบช้ำดิ้นรนอยู่ท่ามกลางมรสุมชีวิตเพียงลำพังและบางทีหน้าที่แรกของเราในเวลานี้อาจไม่ใช่การพยายามไปห้ามไม่ให้พายุตกลงมา
แต่คือการลงมือสร้างพื้นที่อันร่มเย็นและมั่นคงภายในใจเพื่อให้ดวงจิตดวงนี้ได้มีที่พึ่งพาในวันที่ลมแรงลงอย่างแท้จริง ทำไมความพยายามที่จะทำความดี หรือการตั้งใจที่จะไม่โกรธใครในชีวิตประจำวัน ถึงมักจะสิ้นสุดลงด้วยความรู้สึกผิดหวังในตัวเองอยู่เสมอ ในหลายช่วงเวลา เราอาจพบว่าตัวเองสามารถมีความเมตตาและเอื้อเฟื้อต่อผู้คนรอบข้างได้อย่างง่ายดายยามที่ชีวิตดำเนินไปตามแผนการที่วางไว้เขาว่าในนาทีที่เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง หรือเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบุคคลที่จงใจเข้ามาเอาเปรียบและสร้างความเจ็บปวดให้กับเรา ความรู้สึกปรารถนาดีเหล่านั้นกลับหดหายไปในพริบตาเหลือทิ้งไว้เพียงความรู้สึกต่อต้านขัดเคืองที่แผ่ซ่านขึ้นมาอย่างรวดเร็วความย้อนแย้งนี้กำลังชวนให้เราหันกลับมาสำรวจความเข้าใจส่วนลึกว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เราเรียกว่าความเมตตานั้นเป็นเพียงแค่ความรู้สึกอารมณ์ดีชั่วครั้งชั่วคราวหรือเป็นสภาวะที่หยั่งรากลงไปในเนื้อแท้ของจิตใจกันแน่ลองสังเกตพฤติกรรมของสภาพอากาศในแต่ละวันยามที่ท้องฟ้าโปร่งใสไร้เมฆหมอกแสงแดดส่องสว่างอย่างอบอุ่นและสายลมอ่อนโยนพัดผ่านบรรยากาศรอบตัวย่อมเต็มไปด้วยความรื่นรมและน่าสบายทว่าสภาพอากาศอันแสนดีเช่นนี้กลับมีความเปราะบางและเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเพียงแค่มีมวลอากาศเย็นขยับเข้ามาหรือมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นท้องฟ้าที่เคยสดใสก็พร้อมจะมืดครึ้มและกลายสภาพเป็นพายุฟ้าคะนองได้ในเวลาอันสั้นความใจดีหรือความรู้สึกอารมณ์ดีของมนุษย์เราก็มีลักษณะที่ไม่ต่างจากสภาพอากาศในวันฟ้าเปิดเป็นเพียงปฏิกิริยาชั่วคราวที่เกิดขึ้นยามที่มีสิ่งเร้าภายนอกที่ถูกใจคอยปรนเปรอแต่พร้อมจะแปรปรวนและอันตรธานหายไปทันทีเมื่อกระแสลมแห่งความไม่พึงใจพัดเข้ามาแปรเปลี่ยนทิศทางในความจริงของสภาวธรรมสิ่งที่เรียกว่าเมตตาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ความใจดีแบบโลกิยะที่ปนเปื้อนด้วยความคาดหวังหรือเป็นเพียงอารมณ์ที่ราบรื่นยามชีวิตไร้อุปสรรคแต่เมตตาคือความปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขอย่างไม่มีประมาณปราศจากพยาบาทและความขุ่นเคืองเป็นกระแสความปรารถนาดีที่แผ่กว้างออกไปอย่างไม่มีประมาณโดยไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่าคนตรงหน้าจะต้องทำตัวน่ารักหรือสร้างความพึงพอใจให้กับเราก่อนเมตตาที่แท้จริงจึงไม่ใช่สิ่งที่มีไว้แสดงออกเฉพาะในวันฟ้าเปิดแต่คือความมั่นคงในใจที่ยังคงดำรงอยู่ได้แม้ในวันที่มรสุมชีวิตพัดกระหน่ำเข้ามาอย่างรุนแรงที่สุดความขัดแย้งในใจที่มนุษย์เราต้องเผชิญอยู่เสมอคือการที่เราอยากเป็นคนมีเมตตาแต่เรากลับใช้ชีวิตด้วยการผูกความสุขของตนเองไว้กับท่าทีของผู้อื่นเราพยายามบังคับตัวเองให้ยิ้มแย้มและพูดจาไพเราะในขณะที่ข้างในกำลังเดือดพล่านด้วยความขุ่นเคืองการทำเช่นนั้นไม่ใช่การเจริญเมตตาแต่เป็นเพียงการฉาบเคลือบผิวหน้าด้วยความใจดีเพื่อปกปิดความเปราะบางภายในยามที่ความอดทนสิ้นสุดลงความใจดีที่ฝืนสร้างขึ้นจึงพังทลายลงอย่างง่ายดายและเผยให้เห็นเพลิงโทสะที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังการมองเห็นข้อจำกัดของความใจดีเชิงสมมุตินี้จะช่วยให้เราเริ่มเข้าใจว่าเหตุใดพลังของเมตตาจึงจำเป็นต้องถูกพัฒนาขึ้นมาจากฐานของปัญญาและความรู้เท่าทันสภาวะธรรมชาติไม่ใช่เกิดจากการพยายามบังคับอารมณ์ให้เป็นไปตามทฤษฎีเมื่อกระแสความเข้าใจเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในใจสายตาที่เราใช้มองความต้านทานภายในจะเริ่มเปลี่ยนไปเมตตาไม่ใช่เรื่องของการยอมเป็นผู้แพ้หรือการยอมจำนนต่อความไม่ถูกต้องแต่คือการเลือกที่จะคุ้มครองรักษาใจตนเองไม่ให้ตกเป็นทาสของไฟแห่งความโกรธเป็นพลังงานด้านกลับที่เข้ามาทำหน้าที่ดับความร้อนรุ่มของโทสะโดยตรงยามที่ใจเริ่มมองเห็นว่าความปรารถนาดีต่อสรรพชีวิตสามารถดำรงอยู่ร่วมกับความเด็ดขาดและความรู้เท่าทันเหตุปัจจัยได้ความกดดันจากการพยายามเป็นคนดีก็ค่อยๆคลายตัวลงเปิดพื้นที่ให้ความร่มเย็นที่แท้จริงได้เริ่มอย่างรากการหันมาสำรวจความหมายที่แท้จริงของเมตตาจึงเป็นสะพานสำคัญที่พาจิตใจก้าวข้ามจากความแปรปรวนของอารมณ์ไปสู่ความมั่นคงภายในโลกภายนอกยังคงเต็มไปด้วยผู้คนและเหตุการณ์ที่พร้อมจะทดสอบความนิ่งสงบของเราอยู่เสมอแต่ความต่างตกอยู่ตรงที่ว่าเราจะยังคงปล่อยให้ใจแปรปรวนไปตามสภาพอากาศรอบตัวหรือจะเริ่มสร้างจุดยืนที่มั่นคงภายในตนเองนานแค่ไหนแล้วที่เรานิยามความเมตตาผ่านความราบรื่นภายนอก
และบางทีเมตตาที่แท้จริงอาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนรอยยิ้มในวันที่มีความสุขแต่วัดกันที่ความสงบเย็นของใจในวินาทีที่ถูกทดสอบด้วยความไม่พึงใจต่างหากเล่าในบางวันเราอาจรู้สึกว่าความสงบใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินราวกับเป็นเพียงศาลาริมทางที่เราแวะพักชั่วคราวเพื่อหลบแดดหลบลมยามเหนื่อยล้าก่อนที่จะต้องออกเดินทางกลับไปเผชิญกับโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยสิ่งเร้าภายนอกอีกครั้งหลายครั้งที่เราพยายามทำใจให้มีเมตตาส่งความปรารถนาดีให้ผู้อื่นหรือพยายามแผ่ความรู้สึกสงบเย็นออกไปหลังจากเสร็จสิ้นการสวดมนต์หรือการทำสมาธิแต่เมื่อก้าวเท้าออกจากห้องพระหรือสิ้นสุดจังหวะการหลับตาความรู้สึกเหล่านั้นก็คล้ายจะละลายหายไปทันทีเมื่อถูกกระทบด้วยคำพูดที่ไม่ถูกใจเพียงคำเดียวความผันผวนนี้ชวนให้ย้อนกลับมาสังเกตว่าหรือแท้จริงแล้วสภาวะแห่งความเมตตานั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวที่เราหยิบขึ้นมาใช้เป็นครั้งคราวแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งและมั่นคงกว่านั้นในฐานะที่เป็นบ้านหลังแท้จริงของดวงจิตลองจินตนาการถึงผู้คนที่อาศัยอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศที่แปรปรวนและเต็มไปด้วยมรสุมรุนแรงหากพวกเขายังคงพึงพอใจกับการกางเต็นท์ผ้าใบหลังเล็กๆบนผืนทรายทุกครั้งที่ลมพายุพัดมากระหน่ำพวกเขาจำต้องสละเวลาและพลังงานทั้งหมดไปกับการยึดเหนี่ยวโครงเหล็กประคองผืนผ้าใบไม่ให้ปลิวไปตามลมและนั่งทนทุกข์อยู่กับความหวาดกลัวว่าที่พักชั่วคราวนี้จะพังทลายลงมาเมื่อไหร่สิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเขาปลอดภัยและดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงท่ามกลางสภาพอากาศที่โหดร้ายคือการตัดสินใจลงมือสร้างวิหารหินอันแข็งแกร่งที่มีรากฐานลึกมีกำแพงที่หนาพอที่จะรองรับแรงกระแทกจากภายนอกได้และมีหลังคาที่มิดชิดพอที่จะมอบความอบอุ่นร่มเย็นอยู่ภายในได้ตลอดเวลาไม่ว่าภายนอกกำแพงนั้นจะเกิดวิกฤตการณ์ร้ายแรงอย่างไรก็ตามในรอยจำของหน้าประวัติศาสตร์ทางธรรมมีถ้อยคำหนึ่งที่งดงามและทรงพลังอย่างยิ่งยามที่กล่าวถึงสภาวะแห่งความปรารถนาดีที่แผ่กว้างนั่นคือคำว่าเมตตาวิหารธรรมคำว่าวิหารในทางสภาวะไม่ได้หมายถึงศาสนสถานที่เป็นปูนหรืออิฐแต่หมายถึงเครื่องอยู่หรือที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวรของจิตใจการที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเปรยเมตตาว่าเป็นวิหารกำลังเปิดเผยความจริงสำคัญว่าเมตตาไม่ใช่เสื้อคลุมที่เราเลือกหยิบมาสวมใส่เฉพาะในวันที่รู้สึกอารมณ์ดีและไม่ใช่กิจกรรมที่เราทำเป็นครั้งคราวเพื่อความสบายใจแต่เมตตาคือโครงสร้างภายในใจที่เราจำเป็นต้องเข้าไปอยู่อาศัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่จิตใจใช้เป็นฐานที่ตั้งในการรับรู้และตอบสนองต่อทุกสิ่งบนโลกได้ความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นในใจของหลายคนคือการที่เราอยากได้ความร่มเย็นของวิหารแต่ตัวเรากลับยังคงสนุกกับการออกไปเดินตากแดดตากฝนอยู่ข้างนอกยามที่มีคนพูดจาไม่ดีใส่แทนที่ใจจะถอยกลับเข้ามาตั้งหลักในวิหารแห่งความเข้าใจเรากลับยอมกระโจนออกไปร่วมวงปะทะนำใจไปผูกไว้กับความขุ่นมัวแล้วจึงค่อยพยายามร้องหาความเมตตามาช่วยดับไฟในภายหลังการทำเช่นนั้นเปรียบเหมือนการวิ่งออกจากบ้านไปยืนอยู่ท่ามกลางกองไฟแล้วบ่นว่าทำไมข้างนอกนี้ถึงร้อนเหลือเกินจิตใจที่ไม่มีวิหารเป็นเครื่องอยู่ย่อมจำต้องเร่ร่อนไปตามกระแสของสิ่งเร้าและไหลกลับไปหาความคุ้นชินของโทสะอยู่ร่ำไปเมื่อลองสังเกตเข้าไปถึงกลไกภายในยามที่ใจแปรสภาพจากที่พักชั่วคราวกลายเป็นวิหารหินอันมั่นคงกระแสความปรารถนาดีที่ไม่มีขอบเขตจะเริ่มทำงานในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นสภาวะที่จิตใจหลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดและความเร่าร้อนของโทสะด้วยกำลังของเมตตาหรือที่เรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติการที่จิตหลุดพ้นจากพยาบาทด้วยกำลังของเมตตาในระดับสมาธิจะไม่ได้เป็นเพียงอุดมคติในตำราแต่เป็นเนื้อตัวเดียวกันกับดวงจิตในวินาทีนั้นเมตตาในระดับนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราพยายามทำตัวเป็นคนใจดีแต่เกิดจากการที่จิตมองเห็นโทษภัยของการเผาผลาญตัวเองและเลือกที่จะย้ายสัมมโนครัวเข้ามาดำรงชีวิตอยู่ภายในความสงบเย็นอย่างถาวรกำแพงแห่งวิหารธรรมนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อปิดกั้นเราออกจากโลกภายนอกแต่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถมองเห็นความจริงของโลกด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ และปราศจากความหวั่นไหว
การหันกลับมาสำรวจที่อยู่อาศัยของดวงจิตจึงช่วยให้เรามองเห็นทิศทางการฝึกฝนที่ต่างไปจากเดิมความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่เราต้องคอยวิ่งไล่ปรับแต่งโลกภายนอกให้ราบรื่นแต่เกิดจากจิตใจที่มีบ้านอันมั่นคงรองรับอยู่ภายในนานแค่ไหนแล้วที่เราปล่อยให้จิตใจของตัวเองเป็นเพียงผู้อาศัยชั่วคราวที่เร่ร่อนไปตามอารมณ์รอบตัวและบางทีก้าวแรกของการค้นพบความร่มเย็นอาจเริ่มต้นจากการลองถามตัวเองดูเงียบๆว่าในวินาทีนี้หัวใจของเรากำลังนั่งตากฝนอยู่ภายนอกหรือกำลังเอนกายพักผ่อนอยู่ภายในวิหารอันอบอุ่นที่ไม่มีพายุใดสามารถเอื้อมมือเข้ามาทำลายได้อีกต่อไปแล้วเคยมีใครบางคนบอกกับเราว่าความรักตนเองคือการพาตัวเราออกไปหาความสุขไปเจอกับสิ่งแวดล้อมที่ดีได้กินอาหารที่ประณีตหรือได้รับการปรนเปรอด้วยคำชื่นชมจากโลกภายนอกทว่าในความเป็นจริงอันแสนเรียบง่ายยามที่ค่ำคืนคืบคลานเข้ามาและเราจำต้องนั่งอยู่กับความเงียบเพียงลำพังหลายคนกลับพบสภาวะที่น่าอึดอัดใจอย่างยิ่งนั่นคือการที่เราไม่สามารถทนอยู่กับความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้เลยข้างในนั้นเต็มไปด้วยกระแสเสียงของการวิพากษ์วิจารณ์การตำหนิติติงในความผิดพลาดในอดีตและความรู้สึกขุ่นมัวที่คอยทิ่มแทงตัวเองอยู่ตลอดเวลายิ่งเราพยายามเป็นคนดีหรือพยายามศึกษาธรรมะเท่าไหร่สายตาที่เราใช้จับผิดความบกพร่องของตัวเองกลับยิ่งเข้มงวดและไร้ความปราณีมากขึ้นเท่านั้นความย้อนแย้งที่แสนเจ็บปวดนี้กำลังเปิดเผยความจริงข้อใหญ่ว่าสงครามที่รุนแรงและยืดเยื้อที่สุดในชีวิตไม่ใช่สงครามที่เราทำกับคนอื่นภายนอกแต่คือสงครามที่ดวงจิตดวงนี้กำลังหันศาสตราเข้าเข็นฆ่าและทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวินาทีลองจินตนาการถึงแก้วน้ำใบเก่าแก่ใบหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันแห้งแล้งเจ้าของแก้วใบนี้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแบ่งปันความสดชื่นและหยิบยื่นน้ำดื่มให้กับนักเดินทางคนอื่นๆที่กำลังเดินผ่านมาด้วยความกระหายเขาพยายามเปล่าประกาศเชื้อเชิญและยื่นแก้วใบนั้นออกไปด้วยความหวังดีทว่าเมื่อนักเดินทางก้มลงมองเข้าไปในแก้วกลับพบเพียงความว่างเปล่าปราศจากหยาดน้ำแม้เพียงหยดเดียวมีเพียงเศษฝุ่นและไอความร้อนที่แผ่ออกมาจากก้นแก้วอันแห้งผากยิ่งเขาพยายามยื่นแก้วเปล่าใบนั้นออกไปกว้างเพียงใดนอกจากไม่สามารถดับความกระหายให้ใครได้แล้วตัวเขาเองยังต้องเผชิญกับความอ่อนล้าและความทุกข์ทรมานจากความแห้งแล้งที่เกาะกินอยู่ภายในใจตนเองด้วยเช่นกันความพยายามที่จะแผ่กระแสความปรารถนาดีหรือความเมตตาให้แก่ผู้คนรอบตัวในขณะที่พื้นที่ภายในใจของตนเองยังคงเต็มไปด้วยเพลิงแห่งการพิพากษาและตัดพ้อตนเองก็ไม่ต่างอะไรกับการยื่นแก้วน้ำที่ว่างเปล่าใบนั้นส่งให้ผู้อื่นเรามักหลงลืมไปว่าเมตตาที่แท้จริงตามหลักสภาวธรรมไม่ใช่กิจกรรมทางสังคมที่เราหยิบยื่นให้คนอื่นเพื่อสร้างภาพจำอันงดงามและไม่ใช่หน้าที่ทางศีลธรรมที่ต้องฝืนทำแต่ความหมายแท้จริงของเมตตาเริ่มต้นจากการไม่ทอดทิ้งตนเองคือการยอมรับและให้อภัยในความจำกัดความผิดพลาดและความเปราะบางของดวงจิตดวงนี้อย่างจริงใจยามที่ใจยังคงตั้งตนเป็นศัตรูกับตัวเองคอยซ้ำเติมตัวเองในยามที่ก้าวพลาดท่ามกลางมรสุมชีวิตจิตย่อมไม่มีสภาวะอันร่มเย็นและหนักแน่นพอที่จะแผ่กระแสแห่งเมตตาจิตออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างแท้จริงเบื้องลึกของสภาวะใจที่ขาดน้ำแผ่ซ่านนี้เกิดจากการที่เรามักจะนำความสุขและความชอบธรรมของตัวเองไปผูกกับมาตรฐานที่สมบูรณ์แบบจนเกินไปเรามองความโกรธความหงุดหงิดหรือความล้มเหลวในการปฏิบัติเป็นตราบาปที่ต้องขจัดทิ้งด้วยความเกลียดชังการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความแข็งกระด้างเช่นนี้คือการสะสมโทสะซ้อนลงไปในโทสะอย่างแนบเนียนยามที่เกิดความขุ่นมัวขึ้นมาแทนที่สติจะเข้าไปทำหน้าที่รับรู้อย่างอ่อนโยนและเข้าใจเหตุปัจจัยจิตกลับเปลี่ยนบทบาทไปเป็นผู้พิพากษาที่พร้อมจะลงทันและแผดเผาตัวเองทันทีกระบวนการนี้ทำให้วิหารภายในใจกลายเป็นสนามรบที่ร้อนรุ่มและเมื่อข้างในไม่มีกระแสความสงบเย็นหล่อเลี้ยงจิตใจที่หิวโหยย่อมต้องแสดงท่าทีที่ก้าวร้าวหรือเปราะบางออกมาเมื่อถูกกระทบจากโลกภายนอกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การหันกลับมาเติมน้ำลงในแก้วของตัวเองให้เต็มเปี่ยมก่อนจึงไม่ใช่อัตตาหรือการเห็นแก่ตัวในทางโลกแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องของการเจริญเมตตาธรรมเมตตาต่อตนเองคือการแปลสภาพสายตาที่ใช้มองตนเองจากสายตาของศัตรูผู้จ้องจับผิดเปลี่ยนมาเป็นสายตาของกัลยาณมิตรผู้พร้อมจะเข้าใจและโอบกอดทุกความบอบช้ำด้วยความเคารพในความเป็นมนุษย์
ยามที่ใจเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่น ร่มเย็นและปลอดภัยภายในพื้นที่ของตนเองกระแสความปรารถนาดีที่ล้นออกมาจะทำงานเองตามธรรมชาติโดยไม่ต้องอาศัยการบังคับหรือการฝืนทำแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยความสงบเย็นย่อมพร้อมจะแบ่งปันหยาดน้ำอันบริสุทธิ์เพื่อดับความเร่าร้อนให้กับทุกชีวิตที่เดินทางผ่านมาได้อย่างไม่มีสิ้นสุดเมื่อสงครามภายในใจเริ่มสงบลงโลกภายนอกที่เคยดูเหมือนมีแต่ศัตรูก็จะเริ่มเปลี่ยนโฉมหน้าไปด้วยความจริงคือไม่มีใครมอบสันติภาพให้กับโลกได้จนกว่าเขาจะสามารถสร้างสันติภาพขึ้นมาภายในพื้นที่ใจของตนเองก่อนนานแค่ไหนแล้วที่เราเพียรวิ่งออกไปดับไฟในบ้านคนอื่นแต่ปล่อยให้ไฟในบ้านตัวเองลุกท่วมโดยไม่เคยหันกลับมาดูแลและบางทีก้าวแรกของการผลักประตูเข้าไปอาศัยอยู่ในวิหารอันร่มเย็นนั้นอาจไม่ใช่การบอกให้ตัวเองเลิกโกรธคนอื่นแต่เริ่มจากการลองวางศาสตราในมือลงแล้วเอ่ยคำขอโทษและให้อภัยกับดวงจิตอันอ่อนล้าดวงนี้อย่างจริงใจที่สุดในความเงียบในหลายช่วงเวลาของการเพียรพยายามฝึกฝนตนเองเพื่อรับมือกับความโกรธเราอาจเคยพบสภาวะอันน่าเหนื่อยล้าประการหนึ่งคือการที่เราพยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะเห็นทันอารมณ์ในขณะที่กำลังเกิดขึ้นเราพยายามฝึกฝนสติให้ว่องไวเพื่อคอยตัดกระแสความขุ่นมัวในวินาทีที่ผัสสะเข้ามากระทบทว่าในสนามชีวิตจริงหลายครั้งกระแสมรสุมเหล่านั้นกลับพัดเข้ามาด้วยความเร็วและแรงเกินกว่าที่กำลังสติในวินาทีนั้นจะต้านทานทันได้เรายังคงเผลอปล่อยให้ถ้อยคำประชดประชันหลุดออกจากปากหรือปล่อยให้อาการประชดประชันแสดงออกไปล่วงหน้าก่อนที่ผู้รู้ภายในจะขยับตัวตื่นขึ้นมาเสียอีกความพ่ายแพ้ซ้ำๆนี้มักนำมาซึ่งคำถามที่ชวนให้จุกในอกว่าทำไมเราถึงยังคงก้าวพลาดทั้งที่เรื่องราวเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่เราเคยเผชิญและเคยรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางทีปัญหาที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการดับไฟตอนที่มันลุกโชนขึ้นมาแล้วแต่อยู่ที่พื้นที่ภายในใจของเราก่อนที่ความโกรธดวงนั้นจะปรากฏตัวขึ้นต่างหากลองพิจารณากระบวนการปกป้องชีวิตในโลกทางกายภาพยามที่ร่างกายมนุษย์จำต้องเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโรคระบาดร้ายแรงและพร้อมจะลุกลามเข้าทำลายระบบอวัยวะภายในหลักการของการสาธารณสุขมิได้รอให้ร่างกายได้รับเชื้อร้ายจนล้มป่วยลงแล้วจึงค่อยดิ้นรนหาทางเยียวยาในห้องวิกฤตเพราะในวินาทีที่ร่างกายสุดลงกำลังในการต่อสู้ย่อมริบหรี่และตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างยิ่งสิ่งที่ระบบร่างกายกระทำคือการได้รับวัคซีนเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันเตรียมพร้อมล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ร่างกายยังคงนิ่งสงบและแข็งแรงดีอยู่เลยตัววัคซีนไม่ได้ทำหน้าที่เข้าไปเข็นฆ่าเชื้อโรคโดยตรงในวินาทีนั้นแต่ทำหน้าที่เสมือนครูฝึกที่คอยส่งภาพจำลองที่อ่อนแรงของเชื้อร้ายให้เม็ดเลือดขาวภายในได้หัดสังเกตรู้จักหน้าตาและซ้อมรับมืออย่างถูกต้องเมื่อถึงวันต้องเผชิญหน้ากับเชื้อโรคของจริงระบบภูมิคุ้มกันที่ผ่านการฝึกซ้อมไว้ล่วงหน้าจึงสามารถเข้าจัดการได้ว่องไวก่อนที่โรคร้ายจะทันได้แผ่ขยายสร้างความบอบช้ำให้กับร่างกายชะตากรรมของจิตใจยามต้องก้าวเท้าออกไปเผชิญหน้ากับโลกก็จำเป็นต้องมีการสร้างภูมิคุ้มกันในลักษณะเดียวกันในวิถีของการภาวนาการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจล่วงหน้าคือสภาวะที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการหรือการทำความสนใจโดยแยบคายคือการฝึกมองเหตุและปัจจัยของสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงแทนที่จะปล่อยให้แรงผลักของกิเลสเป็นผู้ตีความโลกแทนเราสิ่งนี้คือสะพานเชื่อมสำคัญที่มักขาดหายไปในใจของผู้ที่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรามักเข้าใจผิดว่าการเจริญสติคือการรอไปทำสงครามในวินาทีที่อารมณ์ปะทุขึ้นมาแล้วทว่าความจริงที่แสนเรียบง่ายคือชะตากรรมของใจยามที่มรสุมพัดกระหน่ำมักถูกตัดสินไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ตอนที่ท้องฟ้ายังคงเปิดอยู่การตื่นนอนขึ้นมาในแต่ละเช้าและปล่อยให้ใจเหม่อลอยก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยหัวใจที่เบาบางและปลดเปลื้องเกราะป้องกันเปรียบเสมือนการเดินเปลือยเปล่าเข้าไปกลางกลุ่มหมอกควันของโรคระบาดยามที่มีคำพูดที่ไม่ถูกใจหรือกริยาอาการที่เอารัดเอาเปรียบมากระทบจิตใจที่ไม่มีภูมิคุ้มกันย่อมต้องเลือกไหลกลับไปหาความคุ้นชินในร่องน้ำเดิมของโทสะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันจุดหักมุมทางปัญญาที่หลายคนอาจมองข้ามไปก็คือการมองเห็นความจริงที่ว่า
เราไม่จำเป็นต้องรอให้ใจพังพินาศก่อนจึงจะเรียนรู้ธรรมะได้การเจริญเมตตาเชิงรุกเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีที่ใจยังคงสงบอยู่ภายในบ้านคือการใช้โยนิโสมนสิการมาทำหน้าที่ซ้อมพิจารณาเหตุปัจจัยล่วงหน้าการนึกถึงความจริงของโลกที่เรากำลังจะต้องออกไปเจอในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าโลกที่มีทั้งความไม่แน่นอนโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความจำกัดทางอารมณ์และกำลังดิ้นรนอยู่ภายใต้กองไฟแห่งกิเลสของตนเองเช่นกันยามที่ใจมีการคาดการณ์มีการซ้อมคิดและซ้อมตอบสนองล่วงหน้าด้วยความเข้าใจในเหตุปัจจัยสภาวะนั้นจะทำหน้าที่แปรสภาพเป็นเนื้อวัคซีนที่เคลือบผิวจิตใจไว้ได้หนาพอเมื่อถึงเวลากระทบกับคำพูดที่เหมือนหนามแหลมแรงกระแทกภายนอกจะประทะอยู่เพียงแค่ชั้นผิวของภูมิคุ้มกันโดยไม่สามารถแทรกซึมลงลึกไปปลุกสัญชาตญาณความยึดมั่นถือมั่นให้ระเบิดกลายเป็นความรุนแรงภายในได้การค้นพบกลไกการป้องกันจิตล่วงหน้านี้ช่วยเปลี่ยนผ่านความรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อถอยจากการปฏิบัติธรรมกลับกลายเป็นความโล่งใจและโปร่งเบาขึ้นทีละน้อยเราเริ่มเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าพื้นที่ของการภาวนาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การนั่งหลับตาหรือการเฝ้าตามล้างตามเช็ดอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ดำรงอยู่ขนานไปกับทุกลมหายใจในการดำเนินชีวิตประจำวันความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโลกภายนอกไร้ปัญหาแต่เกิดขึ้นเพราะใจของเราผ่านการซ้อมรับมือกับปัญหาเหล่านั้นไว้ล่วงหน้าด้วยปัญญาอันแยบคายนานแค่ไหนแล้วที่เราปล่อยให้จิตใจอันอ่อนล้าเดินลงสนามชีวิตจริงโดยปราศจากการเตรียมพร้อมจนต้องหอบเอาบาดแผลแห่งความขุ่นมัวกลับมาแผดเผาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางทีในเช้าวันใหม่ที่กำลังจะมาถึงก่อนที่ฝ่าเท้าจะก้าวพ้นขอบประตูบ้านเราอาจลองใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีท่ามกลางความเงียบเพื่อหยอดหยาดน้ำแห่งความเข้าใจล่วงหน้าลงสู่ใจตนเองเตรียมพื้นที่ภายในให้ร่มเย็นและหนักแน่นพอเพื่อให้ดวงจิตดวงนี้ได้มีที่พักพิงอันปลอดภัยในวันที่พายุพัดมาถึงอย่างแท้จริงในหลายช่วงเวลาของการดำเนินชีวิตเรามักมีความรู้สึกร่วมกันอย่างหนึ่งว่าวินาทีที่ความโกรธหลุดพ้นจากขอบเขตของความคิดแล้วกลายสภาพเป็นถ้อยคำที่พุ่งออกจากปากหรือกริยาอาการที่แสดงออกไปอย่างรุนแรงนั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลยราวกับว่าอารมณ์ความรู้สึกแปลเปลี่ยนเป็นพายุหมุนที่หอบเอาตัวเราลอยละลิ้วไปตามกระแสลมในชั่วพริบตาทว่าหากเราลองชะลอความเร็วของสถานการณ์ตรงหน้าลงแล้วลองสังเกตเข้าไปในเนื้อตัวของความคิดด้วยสายตาที่ละเอียดและระมัดระวังที่สุดจะพบความจริงที่น่าประหลาดใจข้อหนึ่งว่าระหว่างจุดที่อารมณ์ความขุ่นมัวปะทุขึ้นในใจกับจุดที่วาจาหรือการกระทำจะหลุดลอยออกไปสู่ภายนอกนั้นแท้จริงแล้วยังมีพื้นที่ว่างเล็กๆซ่อนตัวอยู่เงียบๆเสมอเป็นพื้นที่เสี้ยววินาทีที่สติมีโอกาสจะขยับตัวทำงานเพื่อเปลี่ยนทิศทางของชะตากรรมทั้งหมดลองจินตนาการถึงเหตุการณ์บนถนนสายหนึ่งยามที่รถยนต์กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าตรงไปสู่ขอบเหวอันลึกชันในมุมมองของคนที่ยืนมองอยู่ภายนอกรถคันนั้นดูเหมือนจะพุ่งดิ่งลงสู่ความหายนะในชั่วพริบตาทว่าในความเป็นจริงของกลไกการขับขี่แม้ในระยะห่างเพียงไม่กี่เมตรสุดท้ายก่อนจะถึงทางขาดหากมือของผู้ขับขี่ยังคงจับพวงมาลัยไว้และเท้ายังมีความสามารถที่จะขยับไปเหยียบแป้นเบรกได้ทันท่วงทีแรงเบรกที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีนั้นก็ยังมีกำลังมากพอที่จะหยุดยั้งล้อไม่ให้ตกลงสู่ก้นเหวได้พื้นที่กว้างไม่กี่เซนติเมตรของแป้นเบรกและช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่รถจะลอยพ้นหน้าผาก็คือพื้นที่แห่งเสี้ยววินาทีในใจเราก่อนที่คำพูดที่ทำร้ายน้ำใจจะลุดลอยออกไปนั่นเองในกระบวนการทำงานของสภาวธรรมยามที่มีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามากระทบอย่างรุนแรงเช่นวินาทีที่ได้ยินคำพูดประชดประชันจากคนในครอบครัวหรือยามที่เห็นท่าทีเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานจิตใจย่อมเกิดแรงกระเพื่อมขุ่นมัวขึ้นมาเป็นธรรมดาสัญชาตญาณเก่าในร่องน้ำลึกของโทสะจะคอยทำหน้าที่ส่งคำสั่งอย่างรวดเร็วเพื่อให้เราอ้าปากโต้ตอบหรือแสดงอาการประชดประชันกลับไปทันทีเพื่อปกป้องตัวตนทว่าหากในวินาทีวิกฤตนั้นใจของเรากลับมีกำลังของสติสัมปชัญญะที่ว่องไวพอที่จะรับรู้ถึงความร้อนรุ่มที่กำลังก่อตัวขึ้นในอก
แล้วเลือกที่จะหยุดร่างกายไว้ชั่วคราว ไม่ขยับปาก ไม่ก้าวเท้า และไม่เพ่งเล็งออกไปภายนอก เวลาแห่งการหยุดนิ่งสั้นๆเพียง3 วินาทีนั้นจะทำหน้าที่เสมือนการแตะเบรกอย่างแรงเพื่อสกัดกั้นไม่ให้อารมณ์ฝ่ายต่ำไหลบานปลายไปสู่การสร้างกรรมทางวาจาหรือทางกาย เมื่อร่างกายและวาจาถูกตรึงไว้ด้วยความนิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีต่อมาคือการรู้และคลายคือการแปลสภาพสายตาจากการเพ่งโทษคนตรงหน้าหันกลับมามองดูสภาวะความขุ่นมัวในใจตนเองอย่างตรงไปตรงมามองเห็นความโกรธเป็นเพียงกระแสความร้อนชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และพร้อมจะดับไปตามเหตุปัจจัยโดยไม่ได้ดึงมันเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกับตัวตนยามที่จิตใจเริ่มเห็นความโกรธแยกออกเป็นคนละส่วนกับผู้รู้ความบีบคั้นเร่งเร้าที่อยากจะเอาชนะจะค่อยๆ คลายตัวลงเปิดโอกาสให้กระแสของโยนิโสมนสิการและความเข้าใจในเหตุปัจจัยของเพื่อนมนุษย์ได้มีพื้นที่ขยับตัวทำงานบาดแผลทางสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใช้เวลาเยียวยานับปีจึงถูกยับยั้งไว้ได้ด้วยพื้นที่เล็กๆของสติในวินาทีเดียวความย้อนแย้งที่มนุษย์เรามักจะติดล็อกอยู่เสมอคือการที่เรามองข้ามคุณค่าของพื้นที่เสี้ยววินาทีนี้เรามักปล่อยให้คำพูดและอารมณ์ไหลบ่าไปตามใจชอบแล้วค่อยมานึกเสียใจหรือกล่าวคำขอโทษตอนที่สถานการณ์พังทลายลงไปแล้วการทำเช่นนั้นไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้รถพุ่งตกเหวไปจนพังยับเยินแล้วค่อยมานั่งเสียดายว่าทำไมเราถึงไม่เหยียบเบรกให้เร็วกว่านี้กำลังในการหยุดตัวเองไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่เกิดจากการที่เราเพียรฝึกฝนที่จะเท่าทันอารมณ์เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันจนกระทั่งใจเริ่มมีความคุ้นชินใหม่ที่จะเลือกความสงบเย็นก่อนความสะใจการค้นพบพื้นที่3 วินาทีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการสะกดกลั้นอารมณ์ด้วยความอึดอัดแต่คือการมองเห็นพลังอำนาจที่แท้จริงของการเลือกตอบสนองโลกภายนอกและคำพูดของผู้คนยังคงทำหน้าที่ส่งบททดสอบมาท้าทายเราอยู่เสมอแต่ชะตากรรมของใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาพูดอะไรมามันขึ้นอยู่กับว่าในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นเราจะเลือกปล่อยให้รถพุ่งลงเหวหรือจะเลือกแตะเบรกของสติเพื่อพาดวงจิตกลับคืนสู่ความร่มเย็นในวิหารนานแค่ไหนแล้วที่เราปล่อยให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากโดยปราศจากผู้คุ้มครองรักษาและในครั้งต่อไปที่มีกระแสอารมณ์พัดมาแผดเผาเราจะลองชะลอใจลงสักนิดเพื่อมองหาพื้นที่ว่างเล็กๆที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นดูบ้างไหมในบางช่วงเวลาของชีวิตที่ดูเหมือนทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามปกติจิตใจของเราอาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆภายในตนเองเรามักเชื่อว่ายามที่เราแสดงอารมณ์โต้ตอบออกไปอย่างรุนแรงหรือพยายามเอาชนะใครสักคนในวินาทีที่เกิดการปะทะนั่นคือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมดในวันนั้นทว่าในความเป็นจริงของกระบวนการทำงานของสภาวธรรมรอยสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นภายในใจไม่ได้เลือนหายไปพร้อมกับสถานการณ์ที่คลี่คลายลงแต่กำลังทำหน้าที่เสมือนบุคคลที่กำลังจดบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับจิตใจของตนเองอยู่ตลอดเวลาโดยที่เป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางในปริมณฑลแห่งใจอาจไม่ใช่การพยายามออกไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงผู้คนภายนอกแต่คือการเฝ้าสังเกตทิศทางของร่องน้ำลึกภายในว่าบัดนี้สายน้ำแห่งความรู้สึกกำลังเลือกที่จะไหลไปสู่เส้นทางใดลองจินตนาการถึงครูผู้หนึ่งที่มีกิริยาอาการที่เข้มงวดดุดันและเต็มไปด้วยความยากลำบากในการเข้าถึงเขาไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในชีวิตเพื่อคอยเอ่ยคำชมเชยปลอบประโลมหรือมอบความสะดวกสบายใดๆให้กับเราเลยแม้แต่น้อยทว่าในทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาในห้องเรียนเขาจะนำบททดสอบที่ยากที่สุดท้าทายที่สุดและจงใจเปิดเผยข้อจำกัดรวมถึงความเปราะบางในตัวเราออกมาอย่างตรงไปตรงมาที่สุดในมุมมองแร่นรุ่นเราอาจรู้สึกเกลียดชังต่อต้านและพยายามวิ่งหนีไปให้พ้นจากครูผู้นี้ทว่าเมื่อเวลาผ่านพ้นไปและเราสามารถก้าวข้ามบททดสอบเหล่านั้นมาได้ความจริงกลับปรากฏว่าความแข็งแกร่งปัญญาและความเท่าทันตนเองที่เรามีในวันนี้ไม่ได้เกิดจากวิชาเรียนที่แสนง่ายดายแต่เกิดขึ้นจากการเคี่ยวกรำอย่างหนักหน่วงของครูผู้ยากรับมือคนนั้นต่างหากบุคคลที่เราจำแนกไว้ในใจว่าเป็นศัตรูหรือคนที่เรามีความรู้สึกไม่ชอบใจอย่างลึกซึ้งก็กำลังทำหน้าที่เป็นครูคนสำคัญในลักษณะเดียวกันเรามักมีความเข้าใจว่าคนที่เข้ามาทำกิริยาอาการไม่ดีใส่เราหรือคนที่เข้ามาเอาเปรียบ
คือผู้ที่กำลังเข้ามาทำลายความสงบสุขและบดบังความเจริญทางธรรมในชีวิตของเราทว่าหากเราลองปรับสายตาและแปลสภาพมุมมองเสียใหม่จะพบความจริงว่าบุคคลเหล่านั้นไม่ได้มีกำลังพอที่จะเข้ามาทำลายโครงสร้างภายในใจของเราได้เลยเว้นเสียแต่ว่าเราจะอนุญาตให้ใจของเรากระโจนออกไปรับกระแสความร้อนนั่นเองสิ่งที่พวกเขาทำในความจริงจึงไม่ใช่การหยิบยื่นความโกรธมาให้เราแต่เป็นการเข้ามาทำหน้าที่เสมือนกระจกเงาบานใหญ่ที่จงใจสะท้อนและเปิดเผยให้เห็นกิเลสรวมถึงความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่ยังคงซุกซ่อนอยู่ลึกๆภายในใจของเราต่างหากความย้อนแย้งในวิถีของมนุษย์เราอยู่ตรงที่เรามักจะรักและพึงพอใจเฉพาะกัลยาณมิตรที่คอยพูดจาไพเราะคอยตามใจและสร้างความพึงพอใจให้กับเราอยู่เสมอซึ่งในสภาพแวดล้อมที่ร่มเย็นเช่นนั้นสติและปัญญาของเราย่อมไม่มีโอกาสได้ออกแรงฝึกฝนหรือทดสอบกำลังที่แท้จริงราวกับนักรบที่อยู่แต่ในโรงนอนอันสะดวกสบายยามที่ต้องก้าวเข้าสู่สนามรบของชีวิตที่มีการปะทะจริงความเปราะบางจึงปรากฏออกมาอย่างรวดเร็วในทางตรงกันข้ามคนที่แผ่เมตตาได้ยากที่สุดคนที่คอยสร้างความขุ่นมัวให้กับเราอยู่เสมอจึงกลายเป็นครูผู้ทำหน้าที่ส่งบททดสอบในระดับที่เข้มข้นที่สุดเพื่อเคี่ยวกรำให้อินทรีย์และกำลังใจของเราได้เติบโตขึ้นมาอย่างแท้จริงเมื่อสภาวะแห่งความเข้าใจนี้เริ่มตกผลึกสายตาที่ใช้มองบุคคลที่ควบคุมยากจะเริ่มเปลี่ยนผ่านจากความเกลียดชังมาสู่ความรู้สึกขอบใจลึกๆในความเงียบเมตตาที่เกิดขึ้นในวินาทีนี้จะไม่ใช่ความใจดีเชิงทฤษฎีที่ฝืนทำแต่เป็นเมตตาที่ประกอบด้วยปัญญาที่มองเห็นว่าทุกชีวิตต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ที่กำลังดิ้นรนอยู่ภายใต้กระแสของกิเลสและเหตุปัจจัยของตนเองเช่นเดียวกันยามที่เขาก้าวร้าวใส่เรานั่นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวระหว่างเรากับเขาแต่เป็นเพลิงทุกข์ในใจของเขาที่กำลังล้นออกมาภายนอกยามที่ใจมองเห็นข้อนี้เกราะแห่งโทสะจะคลายตัวลงเปิดพื้นที่ให้ความอ่อนโยนอันหนักแน่นได้ทำหน้าที่คุ้มครองใจตนเองอย่างสมบูรณ์การแปลสภาพศัตรูให้กลายมาเป็นครูจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการยกระดับพื้นที่ภายในใจอย่างยั่งยืนโลกภายนอกไม่ได้ทำหน้าที่คอยทำร้ายหรือทำลายความสงบของเราอีกต่อไปแต่กลายเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยบทเรียนอันทรงคุณค่านานแค่ไหนแล้วที่เราเฝ้ามองคนรอบตัวด้วยสายตาของการจับผิดและตัดสินจนทำให้ใจของตัวเองต้องรุ่มร้อนอยู่ร่ำไปแล้วบางทีบุคคลตรงหน้าที่เรากำลังทำให้หงุดหงิดอยู่ในเวลานี้อาจไม่ได้ผ่านมาเพื่อสร้างความทุกข์ให้กับเราแต่เขาอาจจะเป็นครูคนสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงส่งมาเพื่อช่วยเปิดประตูวิหารแห่งความเท่าทันให้ดวงจิตดวงนี้ได้ก้าวเท้าเข้าไปอยู่อาศัยอย่างแท้จริงในเส้นทางของการมีชีวิตอยู่เรามักจะพบความจริงประการหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของใจมักไม่ได้เกิดจากการที่เราสามารถออกไปปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกหรือการจัดการให้ทุกคนรอบตัวทำตัวน่ารักในแบบที่ต้องการทว่าในความเป็นจริงอันแสนเรียบง่ายวันเวลาที่ผ่านพ้นไปพร้อมกับบททดสอบนับครั้งไม่ถ้วนในโรงเรียนของโลกกำลังแปรสภาพจิตใจของเราทีละน้อยหากเราเพียรสังเกตด้วยสายตาที่เท่าทันจะพบสภาวะอันน่าอัศจรรย์ใจว่าเมื่อสติและปัญญาเริ่มอย่างรากลึกลงโลกใบเดิมที่เคยดูเหมือนเต็มไปด้วยสิ่งเร้าที่แผดเผาใจก็ค่อยๆ คลายความรุนแรงลงไม่ใช่เพราะผู้คนภายนอกเปลี่ยนไปแต่เป็นเพราะโครงสร้างการรับรู้ภายในใจของเราได้เปลี่ยนแปลไปสู่วิถีธรรมชาติใหม่อย่างสิ้นเชิงลองจินตนาการถึงผืนดินที่เคยถูกเหยียบย่ำซ้ำๆจนกลายเป็นร่องน้ำลึกแข็งเกร็งท่ามกลางความแห้งแล้งในอดีตยามมีฝนตกลงมาสายน้ำย่อมบาดทะลักไปตามร่องดินแคบนั้นด้วยความเชี่ยวกราดและรุ่มร้อนทว่าวันหนึ่งเจ้าของผืนดินตัดสินใจหยุดเดินบนเส้นทางสายเดิมเขาปล่อยให้ร่องน้ำลึกนั้นได้พักผ่อนแล้วหันมาเพียรพรวนดินรดน้ำและปลูกต้นไม้อันร่มเย็นลงบนพื้นที่ใหม่อย่างสม่ำเสมอวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าพื้นดินรอบๆเริ่มซึมซับเอาความชุ่มชื้นรากไม้แผ่ขยายช่วยให้ดินร่วนซุยและค่อยๆปรับผืนผิวที่เคยเว้าแหว่งให้กลับคืนสู่ความราบเรียบกว้างใหญ่เมื่อวันเวลาผ่านไปเนิ่นนานพอจนต้นไม้เติบโตเป็นป่าใหญ่ยามมีหยาดฝนตกลงมาอีกครั้งน้ำฝนทั้งหมดจะไม่บ่าทะลักเป็นกระแสน้ำที่กราดเกรี้ยวอีกต่อไป
แต่จะถูกดูดซับอย่างอ่อนโยนลงสู่ชั้นดินใต้ร่มเงาอันร่มเย็นกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กระบวนการเปลี่ยนผ่านของผืนดินนี้คือภาพสะท้อนที่ตรงไปตรงมาของการแปรสภาวะใจจากสิ่งที่เรียกว่าอาจินกรรมแห่งโทสะในวันเก่ามาสู่วิถีของอาจินกรรมแห่งเมตตาในวันใหม่การที่เราเพียรพาจิตใจกลับมาพักพิงอยู่ในวิหารแห่งความเข้าใจซ้อมคิดซ้อมมองเหตุปัจจัยและซ้อมที่จะเท่าทันความขุ่นมัวเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันอยู่เสมอคือการค่อยๆถักทอสายใยและปรับโครงสร้างของจิตใจทีละน้อยจนกระทั่งความปรารถนาดีที่ปราศจากความโกรธแค้นขุ่นเคืองหรืออพยาบาทเจตนานั้นกลายเป็นความคุ้นชินใหม่ที่อย่างรากลึกลงในเนื้อแท้ของดวงจิตยามมีผัสสะหรือสิ่งเร้าที่ไม่พึงใจเข้ามากระทบจิตใจจะไม่วิ่งดิ่งลงไปตามร่องความโกรธตามสัญชาตญาณดิบอีกต่อไปแต่จะเลือกไหลไปตามกระแสความสงบเย็นอันเป็นธรรมชาติใหม่ของตนเองโดยอัตโนมัติความลึกซึ้งของการเข้าถึงสภาวะนี้ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความเหนื่อยล้าของการพยายามบังคับตัวเองให้เป็นคนดีเราไม่จำเป็นต้องคอยกักเก็บอารมณ์ด้วยความอึดอัดและไม่จำเป็นต้องท่องตำราเพื่อเตือนใจในวินาทีวิกฤตอีกต่อไปเพราะเมื่อเมตตาแปรสภาพจากกิจกรรมชั่วคราวมาเป็นเครื่องอยู่ถาวรของใจหรือเมตตาวิหารธรรมอย่างแท้จริงแล้วนั้นกำแพงอันหนาแน่นของวิหารจะทำหน้าที่คุ้มครองรักษาดวงจิตไว้ตามธรรมชาติสายตาที่เราใช้มองโลกจะแผ่กว้างปราศจากความคับแคบและเงื่อนไขมองเห็นสรรพชีวิตด้วยความรู้สึกเข้าใจในเหตุและปัจจัยและมองเห็นความผันผวนของโลกภายนอกเป็นเพียงกระแสลมที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปโดยไม่สามารถเอื้อมมือเข้ามาจุดไฟเผาผลาญความสงบเย็นภายในใจของเราได้อีกต่อไปการค้นพบธรรมชาตินี้จึงนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนภายในตนเองโลกใบเดิมที่เคยดูเหมือนเต็มไปด้วยขวากหนามและศัตรูบัดนี้ได้แปลสภาพเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เกื้อกูลต่อการเติบโตของปัญญานานแค่ไหนแล้วที่เราเฝ้ารอให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลเพื่อที่ใจจะได้เป็นสุขและในวันนี้เมื่อกระแสของความเข้าใจได้ตกผลึกอย่างสมบูรณ์ความจริงที่แสนเรียบง่ายก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าว่าผืนดินภายในใจดวงนี้ได้กลับคืนสู่ความราบเรียบร่มเย็นและพร้อมที่จะเป็นที่พักพิงอันมั่นคงให้กับตนเองและสรรพชีวิตอย่างแท้จริงแล้วในความเงียบสงบในวันเวลาที่ดวงจิตเดินทางมาถึงความเข้าใจส่วนลึกเรามักพบความจริงที่แสนเรียบง่ายประการหนึ่งว่าโลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยนไปเลยผู้คนรอบตัวยังคงดำเนินชีวิตและแสดงท่าทีไปตามเหตุปัจจัยและกิเลสของพวกเขาเช่นเดิมมรสุมชีวิตคำวิจารณ์หรือการกระทบกระทั่งที่ไม่อาจคาดเดายังคงทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติอยู่บนเวทีโลกทว่าสิ่งเดียวที่แปลเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือระยะห่างระหว่างสิ่งกระทบเหล่านั้นกับพื้นที่ภายในใจของเราบัดนี้เพลิงแห่งความโกรธที่เคยลุกโชนอย่างรวดเร็วและพร้อมแผดเผาตัวเองให้รุ่มร้อนได้อันตรธานหายไปเหลือทิ้งไว้เพียงความร่มเย็นและมั่นคงภายในพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งใดภายนอกเอื้อมมือเข้ามาทำลายได้อีกต่อไปลองจินตนาการถึงอาคารหลังใหญ่ที่ทำด้วยหินศิลาแรงหนาทึบซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยลมมรสุมรุนแรงในอดีตยามที่พายุพัดกระหน่ำพาเอาหยาดฝนและเศษกิ่งไม้ปลิวและลิ่วเข้ามากระทบกำแพงหินและหลังคาที่เคยมั่นคงอาจจะเคยมีรอยร้าวมีช่องว่างที่ปล่อยให้กระแสลมหนาวและละอองน้ำสาดซัดเข้ามาถึงพื้นที่ด้านในทำให้ผู้อยู่อาศัยต้องอยู่อย่างหวาดกลัวและเหน็บหนาวทว่าหลังจากผ่านการบูรณะปิดรอยรั่วและเสริมความแข็งแกร่งของรากฐานทีละน้อยวันแล้ววันเล่าจนอาคารหลังนี้แปลสภาพเป็นวิหารหินอันสมบูรณ์แบบบัดนี้ไม่ว่าเสียงพายุภายนอกจะหวีดหวิวรุนแรงเพียงใดหรือสายฝนจะกระหน่ำนักหนาขนาดไหนโครงสร้างอันหนักแน่นจะทำหน้าที่รองรับและกระจายแรงกระแทกเหล่านั้นออกไปตามธรรมชาติโดยที่เปลวเทียนดวงเล็กที่จุดไว้ใจกลางวิหารยังคงทอแสงนิ่งสงบปราศจากการไหวเอ็นแม้แต่มิลลิเมตรเดียวสภาวะของดวงจิตที่เข้าถึงธรรมชาติใหม่นี้คือการที่จิตได้เข้าไปอาศัยอยู่ในเมตตาวิหารธรรมอย่างแท้จริงและถาวรเราได้เรียนรู้และมองเห็นแล้วว่าชะตากรรมของใจ
ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยการที่โลกภายนอกทำดีกับเราหรือไม่ แต่ถูกกำหนดด้วยการที่ใจเราเลือกที่จะเหยียบย่ำลงบนร่องน้ำสายใด จากวันแรกที่เรายืนกอดแผนที่กระดาษเปียกฝนอยู่หน้าประตูวิหารด้วยความขัดแย้ง ผ่านวันเวลาที่ฝ่ามือต้องไหม้เกรียมลงกำก้อนถ่านร้อนไว้ด้วยความโกรธจนถึงวันที่เรากล้าที่จะวางศาสตราลงให้อภัยในความเปราะบางของตนเองและหมั่นฝึกซ้อมที่จะเท่าทันสภาวะอารมณ์ในชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทราวกับนักกีฬาที่คุ้มครองรักษาอินทรีย์ของตัวเองไว้ล่วงหน้ากระบวนการทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงใครอื่นแต่เกิดขึ้นเพื่อสร้างวิหารหินอันมั่นคงขึ้นมาภายในใจดวงนี้เองเมื่อเมตตาแปลสภาพจากกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมที่ต้องฝืนทำกลายเป็นเนื้อตัวเดียวกันกับดวงจิตสภาวะอันร่มเย็นจะทำงานเองตามธรรมชาติโดยปราศจากความเร่งเร้าสายตาที่เราใช้มองคนรอบตัวรวมทั้งคนที่เราเคยรู้สึกแผ่เมตตาให้ได้ยากที่สุดจะเปลี่ยนผ่านมาสู่ความเข้าใจลึกซึ้งว่าทุกชีวิตต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ที่กำลังดิ้นรนและเผชิญหน้ากับพายุอารมณ์ของตนเองอยู่เช่นเดียวกันความโกรธที่เคยเกิดขึ้นจึงถูกมองเห็นเป็นเพียงสภาวะธรรมชั่วคราวที่มีทางมาและมีทางไปไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเข้าไปร่วมวงปะทะเพื่อเอาชนะอีกต่อไปกำแพงแห่งวิหารธรรมในใจบัดนี้ไม่ได้ปิดกั้นเราออกจากโลกแต่ช่วยให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบเดิมได้อย่างอ่อนโยนหนักแน่นและปลอดภัยที่สุดการเดินทางไกลของดวงจิตเพื่อตามหาที่พึ่งพาจึงมาถึงจุดตกผลึกอันเรียบง่ายในความเงียบความสงบเย็นที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเดินทางไปเสาะแสวงหาดินแดนที่ไร้พายุภายนอกแต่เกิดจากการที่จิตใจได้สร้างที่พักพิงอันมั่นคงขึ้นมาสำเร็จแล้วภายในตนเองโลกภายนอกยังคงหมุนไปตามเหตุปัจจัยผู้คนยังคงเป็นเช่นเดิมและสิ่งกระทบยังคงผ่านเข้ามาทักทายตามธรรมชาติมีแต่ผู้ที่เคยถูกไฟแห่งโทสะแผดเผาซ้ำๆที่บัดนี้ได้ก้าวเท้าข้ามธรณีประตูเข้ามาและเอนกายพักผ่อนอยู่ในวิหารแห่งความเมตตาอันร่มเย็นของตนเองอย่างแท้จริงพื้นที่ภายในใจดวงนี้ค่อยๆมืดมาสว่างไป